อาจจะได้เข้าพี่น้องมาในมณฑลชีวิตคนใต้หลังแล้วนะครับมาเที่ยวน้ำตกตาดเนาะโอ้น้ำตกตาดให้ปลานะคะที่บ้านของมวลเองนะคะสวยงามจริงๆแล้วก็จะมีของกินเพียบเลยครับไม่หันนั่นไกลถึงอันโยการเห็นเต้าหุ่นดันง่ายนะนั่นน่ะก็กินเนี่ยไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเราถ่ายรูปด้วยนะไก่นู้นน้ำตกให้ปลานะคะน้ำตกให้ปลาที่ไทยใหญ่ค่ะรัดสารน้ำตกสวยไหมคะน้ำตกที่บ้านประเทศไทยมีเปล่าแบบเนี้ยมีดิน้ำตกประเทศไทยก็สวยอะไรไอ้นอนหายฟ้าน้ำตกครับมันหันต้นไหนเนี่ยค่ะน้ำตกให้ปลาที่เมืองไทยนะที่ไทยใหญ่มาแล้วไหนก็เลยลูกนี่แป๊บนึงนะครับสวยงามมากจริงๆครับพี่น้องดูบรรยากาศรอบๆดิสุดยอดเดี๋ยวเราจะนั่งเรือรู้นะฮะว่ามีคนขับเรือหรือเปล่าตอนนี้ผมบอกว่าคนขับเรือยังไม่ว่างเลยเข้าบ้างนี่ดิเร็วกันดิผ่านบ้างนี่นั่นแหละสาวงามมันฮะที่มาถ่ายแบบเน่ร้านสาวฮัลโหลมาใกล้ๆกล้องหน่อยวิดีโอนั่งกันไปเลยเป็นไงสนุกมองไม่เห็นเดี๋ยวรูปเนี่ยเฮ้ยเลี้ยวแคมหน่อยที่นี่น้องมาถ่ายแย่งกันไหมเดี๋ยวกดตรงไหนวันนี้ดูเขาได้ถ่ายกดตรงนั้นข้างๆมั่งมือนะถ่ายรูปภาพนะกันไหมถ่ายหน่อย1 2 3เปลี่ยนท่า1 2 3แล้วไม่เอาเคี้ยวก็1 2 3แล้วเข้าวนนะข้างล่างก็จบเลยแอคชั่นเร็ว1 2 3ได้แล้วโอเค
เห็นครึ่งตัวเป็นฮะ ถ่ายตรงไหน มันเห็นครึ่งตัว อันนี้ไม่หรอ นั่นแหละ แต่ไม่เห็นครึ่งตัวหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามได้แล้วเอามา ลูกกดเขาสนุก ไม่ได้ไม่ได้ มีคนหึงแล้วนะแมวอ่ะ ตกอะฮะอย่างเงี้ยลีแหละสวยงามมากครับสุดยอดคนเยอะมากมากนี่เขามายังเหนือยังมูลกินน้องเลยนะฮะสนุกสนานมากอะฮะเย็นมากเลยครับพี่น้องโอ้อะไรเรียนนั่นเลยพาใครเรียนกันเนี่ยมาอยู่ในแล้วแข่งก็ไทยเลยด้านในก็แค่มือถ่ายบ้านหน้า1 2สวยจริงๆครับเยลีสบายมากเลยครับ